เขาว่าชลบุรี22โรงพักอ่ะผมไปมาหมดแล้วไปทุกโรงพักเลยต้องขับให้3รองผู้การนะภากรพับเนตรสุวิชายามกิติกุลแล้วก็สุภกีอุทองขึ้นเป็นผู้การ2 คนอีกคนนึงตายเป็นมะเร็งตายโปรแกรมเนี่ยมีปิดข้างหลังเปิดข้างหน้าปิดข้างหน้าเปิดข้างหลังแล้วก็